สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่20สิงหาคม2562นะครับสวัสดีครับคุณจตุพันธ์ครับสวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะครับหลังเมื่อสักครู่ได้ฟังการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับมาตรการเศรษฐกิจต่างๆก็ได้รับการรับอาจจะมีบางเรื่องเช่นวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็อินเดียที่มีประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงหนึ่งละแล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าจะมีคนเข้ามาอีกเยอะเลยนะคุณจตุพันธ์นะครับในรายละเอียดต่างๆท่านฟังก็คงฟังกันแล้วก็ไปเดี๋ยวขยายความกันต่อนะครับวันนี้ช่วงแรกของรายการครับวันอังคารคุณจตุพันธ์ครับค่ะช่วงแรกพบกันในช่วงเล่าข่าวค่ะมาดูเรื่องราวของการที่ทช.ค่ะเขาลุยรถแมพแก้ปัญหาขยะทะเลเร่งด่วนนะคะเพื่อลดความสูญเสียทรัพยากรทางทะเลพูดคุยเรื่องนี้กับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือว่าทช.ค่ะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับเล่าเรียงค่ะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมติผู้นำอาชีวะอาเซียน7ประเทศเน้นแบ่งปันความรู้บุคคลและทรัพยากรพูดคุยเรื่องนี้กับคุณเจิดฤดีชินเวโรธที่ปรึกษาด้านธุรกิจและบริการการอาชีวศึกษาในช่วงเล่าเรียงค่ะวันนี้นะครับรายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินชื่อว่ารถออมสินและกระปุกออมสินชื่ออาชีพในฝันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2ชุดด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถส่ง SMS มาตอบคำถามกันได้นะครับที่หมายเลข4221075 4221075หรือทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับและถ้าผู้ฟังที่อยากจะรับชมรายการย้อนหลังก็สามารถทำได้ครับเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังครับค่ะเรามาฟังข้อมูลกันนะคะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมของเราวันนี้กันค่ะข้อมูลคือเมื่อเร็วๆนี้นะคะธนาคารออมสินนั้นได้คัดเลือก GSB Brand Ambassador 2019 ค่ะจำนวน10คนและ Smart MC จำนวน4คนโดยจะทำหน้าที่2ปีด้วยกันค่ะฟังข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินคัดเลือก GSB Brand Ambassador 2019 จำนวน10คนและ Smart MC จำนวน4คนโดยจะทำหน้าที่2ปีค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะให้กับท่านผู้ฟังนั้นร่วมสนุกในกิจกรรมของเราวันนี้กันค่ะมาถึงในช่วงคำถามนะคะวันนี้ทางรายการเราจะถามว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินคัดเลือก GSB Brand Ambassador 2019 และ Smart MC รวมทั้งหมดกี่คนค่ะครับส่งข้อความมานะครับสำหรับคำตอบในรูปแบบ SMS ตอบมาที่ 4221075 หรือทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่19สิงหาคมเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นผู้โชคดีจากจังหวัดตราดคุณอาทิตย์ใจบุญนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับค่ะข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะดร.ชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินค่ะเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารออมสินได้จัดโครงการ GSB Street Food เปลี่ยนชีวิตกล้าคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะโครงการดังกล่าวนั้นได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการสมัครเข้าร่วมการแข่งขันถึง425ทีมค่ะโดยทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขัน GSB Street Food เปลี่ยนชีวิตกล้าคิดชีวิตเปลี่ยนประจำปี2562คือทีมซดเตี๋ยวเป็ดตุ๋นค่ะกับสุดยอดไอเดียด้วยนวัตกรรมใหม่นำผงโปรตีนจากจิ้งหรีดมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ให้คุณค่าทางอาหารสูงได้รับเงินรางวัล1ล้านบาทค่ะโดยธนาคารออมสินนั้นได้ปล่อยสินเชื่อสตรีทฟู้ดแล้วกว่า 38,000 รายนอกจากนี้นะคะจากเป้าหมายทั้งหมดนั้น 50,000 รายในปี 2562 ค่ะเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเตรียมดำเนินการรถแมพเพื่อแก้ปัญหาขยะทะเลเร่งด่วนครับลดความสูญเสียทรัพยากรทางทะเลไปนะครับไปคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์สวัสดีครับจตุพรครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผมจตุพรครับแหมเรื่องของมาเรียมวันนี้ท่านนายกก็พูดถึงกันในที่ประชุมเนี่ยถูกต้องครับก็วันนี้ผมก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้นำเรียกว่าเทศกาลของน้องมาเรียมนะที่หน้าประชุมครม.รัฐมนตรีท่านก็มาดูแล้วท่านก็คือท่านมีโอกาสได้ไปพบน้องยามีนด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันถึงพลาสติกมันถึงอยู่ใน
ในตัวน้องเขาได้อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับซึ่งผมเรียนอย่างนี้ว่าที่จริงแล้วในเรื่องของพยูนเนี่ยที่ในบ้านเราเนี่ยเราผ่านะไม่ค่อยเจอพลาสติกเลยฮะมันน้อยมาก น้อยมากต้นน้องมาเรียมเนี่ย6-7 ชิ้นเนี่ยก็เป็นชิ้นที่มันย่อยเล็กๆนะฮะซึ่งเวลาทะเลเราไม่เห็นซึ่งเราก็มาดูมันแล้วมาดูพลาสติกนี่ก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่เก่านะครับแล้วก็4-5 ปีนะซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องเข้าไปกินตอนไหนใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับโอเคละพลาสติกนี่อาจไม่ใช่สาเหตุหลักในการที่น้องเขาเสียครับแต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ท้องทะเลเราเนี่ยซึ่งที่น้องมาเรียมเขาเป็นคนสัตว์ที่ทานหญ้าทะเลเขาไม่ได้กินแบบทั่วไปเพราะฉะนั้นมันก็โอกาสมาเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่านี่คือปัญหาละครับเป็นท่านรัฐมนตรีก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยเรามีแผนค่อนข้างเยอะนะแต่การต้นทางกลางทางไปทางรถแบบขยะการจัดการอะไรต่างๆแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังเล็ดลอดลงสู่ทะเลซึ่งอันนี้ก็สิ่งที่น่าสนใจถ้าก็ถามกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าใครจะช่วยกันทำก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันสรุปนะฮะก็ไม่ได้ว่าใครรัฐบาลก็ทำเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของน้องมาเรียมถือว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นบทเรียนที่สำคัญนะแล้วเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะท่านวรุษ ศิลปอาชาก็เสนอมาเรียมเรื่องมาเรียมโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นมาเรียมที่จะเอาคำว่ามาเรียมเนี่ยเป็นตัวที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เลยว่าทุกเรื่องเนี่ยวันเนี้ยเรื่องของสัตว์ทะเลสัตว์บกสัตว์น้ำการแก้ปัญหาเรื่องพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยแต่แค่คำว่ามาเรียมเนี่ยเป็นตัวนำนะครับเราจะมีมาเรียมแอคชั่นแต่ละเรื่องลงไปนะครับผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะใช้กระแสตัวเนี้ยบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่าถึงเวลาต้องเอาจริงนะครับคือวันนี้เราก็ทำกันเยอะมากนะฮะคุณศิลปะท่านผมเห็นอย่างนี้ว่ามาตรการรัฐบาลทำหลายเรื่องเรามีรถแมพใช่ไหมว่าปี65เนี่ยสิ่งที่ต้องเลิกนะเลิกเลยเรื่องหลอดดูดอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ปี70ต้องเรียกว่ารีไซเคิล 100% อย่างเงี้ยเพราะว่าที่มันจะช้าไปหรือเปล่าอาจจะต้องชิปเข้ามาให้มันเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็ทางที่ผมว่าเชี่ยวชาญที่ต้องดำเนินการซึ่งดูแล้วมันเหมือนยากนะยากที่ว่าถ้าเราร่วมมือกันนะเอาบทเรียนที่เราเห็นเนี่ยซึ่งน้องมาเรียมคือเป็นของขวัญสำหรับคนไทยทุกคนนะแต่ว่าก็ยังประสบปัญหาที่อยู่การดูแลเจ้าที่ยังประสบปัญหาเนี่ยผมก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับคุณพิพัฒน์เราต้องช่วยกันจริงๆนั่นสิทีนี้ปัญหาคือว่าทางกระทรวงทรัพย์จะเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวมันคงไม่พอคือมันคงเป็นเรื่องของใช่ไหมทุกภาคส่วนน่าละมันเป็นวาระของอาเซียนนะปากโลกนะฮะของระดับโลกใช่ใหญ่มากเราก็บอกว่าเฮ้ยเราประกาศปฏิญาณกรุงเทพไปละต่อต้านขยะทะเลนะครับแล้วก็โลกนี่กำลังพูดถึงเรื่องเดียวเดี๋ยวโลกแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องclimate changeนะทุกคนจะมองว่าขยะทะเลเนี่ยอยู่ตรงไหนทุกคนก็จะมาโทษกันไปทั่วไม่มีใครโทษกันละทุกคนเข้าใจตรงกันละว่าเป็นปัญหาละเพราะฉะนั้น80% ขยะที่ลงจากบกลงทะเลเนี่ยนะผมเรียนเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ชี้เห็นว่าต้องสกัดจากบนบกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะปล่อยขยะลงทะเลนะทุกคนอาจจะเป็นเพชฌฆาตโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอาจจะนึกไม่ถึงใช่ไหมฮะเพราะอย่างลำพังเนี่ยเอาเฉพาะในอาเซียนก่อนเนี่ยคุณจตุพรจะเห็นว่าแม่น้ำที่ลงไปสู่อ่าวไทยก็ตามหรือว่าทะเลก็ตามเนี่ยมันมีเยอะมากใช่ไหมฮะเยอะมากแล้วแต่เฉพาะประเทศไทยนะ400 กว่าสายนี่คือเอาเฉพาะไอ้23 จังหวัดคลองด้วยอะไรด้วยนะอันนี้ก็คลองเอาที่แม่น้ำที่เป็นแม่น้ำที่มันไหลปกตินะครับช่วงฝนตกช่วงน้ำท่วมเนี่ยไม่ต้องพูดถึง400 กว่าสายนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าเส้นทางที่มันขยะลงทะเลใช่นี่ยังไม่รวมไอ้แม่น้ำหลักๆแม่น้ำโขงเนี่ยผมไม่ต้องพูดถึงนะเต็มที่เลยทุกคนต้องช่วยกันแล้วตอนนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ต้องช่วยตรงนี้ครับครับอย่างแม่น้ำโขงเนี่ยถ้าเขาลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไปแล้วก็ไม่รู้จะลอยไปไหนใช่ไหมคือแม่น้ำโขงนี่ก็ลงที่ตรงเวียดนามใช่ถูกต้องแต่ว่ามันเข้าทะเลอาจจะลมอาจจะพัดมาหรือเปล่ามันไปไหนไม่รู้เลยใช่ไหมผมยกตัวอย่างที่น้ำร่องที่เราผ่าท้องเมื่อปีที่แล้วผ่ามา85 ชิ้นครับโอ้โหจะไหนบ้างคุณพิพัฒน์ทำไมฮะมันมีหลายภาษาเลยเกิดในท้องเขาไอ้ถุงนี่แหละมันมีภาษาอะไรเยอะแยะหมดเลยครับแต่ผมเรียนในภาษาไทยไม่ค่อยมีนะเอาเลยครับไม่มีเพ
ราะวานน้ำร่องเขาว่ายอยู่ริมขอบทะเลไง อ๋อ ตัวเขาเต็มที่เสร็จเขาแวะมาที่เมืองไทยก็เรียบร้อยเลย อ๋อ แล้วก็ผ่าโอ้โห85 ชิ้น8 กิโลกว่า หนักเลย เพราะฉะนั้นมันก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีพรมแดนนะเรื่องปัญหาเรื่องขยะแล้วที่มันสะสมในทะเลล่ะที่มันเป็นกลายเป็นไมโครพลาสติก อย่างที่มาเรียมเจอเนี่ย เยอะแยะโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับเราพูดไปเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่ว่าถ้าเราจะโมแต่เศร้ามันคงไม่ไหว ใช่มันต้องท เราต้องลุกขึ้นมารักมาเรียมก็ต้องลดเลิกใช้พลาสติกผมคิดว่าอย่างนี้นะการรณรงค์นะต้องช่วยกันจริงๆครับ เพราะฉะนั้นปฏิญญากรุงเทพเนี่ยเราคงจะต้องคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง โอ้จริงจังครับเพราะวันนี้ผมเรียนอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่าปริญญากรุงเทพนะวันนี้ก็กลับเรียนท่านนายกว่าเดี๋ยวเดือนปีหน้าเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องการประชุมเรื่องพายุโลกนะวันนี้ผมเชิญ IUCN นะฮะที่เขาเป็นคนดูแลเรื่องสัตว์ทะเลเนี่ยสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเราว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะมีความเหมาะสมนะที่เป็นเจ้าภาพการประชุมนะโดยผมจะเอาที่จังหวัดตรังเลยก็ที่มีพายุมากสุดในโลกนะจังหวัดครับ200 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องยกระดับนี้มาให้ได้นะครับแล้วช่วยกันเพราะว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะไอ้ซีคลาวนี่ไม่ต้องพูดถึงหมดละอันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ออกมาใช่ไหมฮะแล้วเราก็มันไม่ใช่มีมากนะมันมีโอกาสแล้วมันตายง่ายไอ้ล่าสุดเนี่ยคุณจะเห็นว่าหลังจากมาเรียนเป็นตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งที่เสียนะฮะที่เกิดที่กระบี่เนี่ยอันนี้เกิดจากอะไรเกิดจากกระเบนกระเบนเหรอไอ้หางมันน่ะปักติดตัวเลยพามาเห็นเลยฮะโอ้ทะลุเลยคือเขาเป็นคนสัตว์ที่มันค่อนข้างอ่อนไหวไงที่ตายตามธรรมชาติใช่ไหมฮะกระเบนเขาจะอยู่น้ำตื้นใช่ไหมเวลาว่ายเนี่ยไปสัมผัสกระเบนพวกปักพุเลยก็ทะลุแล้วก็เรียบร้อยเลยเขาตายสดๆเลยไปเจอกันอย่างนี้เองอันนี้มันก็เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของระบบนิเวศนะซึ่งมันก็สัมผัสไปสัมผัสกันมาแต่ว่าถ้าตายอย่างธรรมชาติมันยังโอเคใช่ไหมแต่ถ้ามันเจ็บใจที่มันตายจากพลาสติกจากนี่แหละเกิดจากมนุษย์เนี่ยอันนี้โอ้โหนี่มันรับไม่ได้จริงๆเป็นเรื่องเศร้านะมันเป็นความเศร้าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่หดหู่แต่ว่าไอ้ความหดหู่นี่มันเกิดจากใครจะบอกว่าเกิดจากสัตว์เรื่องไม่ใช่มันก็เกิดจากมนุษย์อะฝีมือมนุษย์นี่แหละมันมนุษย์ 100% เลยมันไม่ต้องเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากตัวเราเนี่ยบางทีผมคิดว่ากระแสมาเรียมเนี่ยก็จะช่วยในการที่ช่วยกันให้คนทุกเพศทุกวัยนะไม่ใช่เฉพาะไทยนะระดับโลกนะตอนนี้กระแสเราถึงระดับโลกเราต้องใช้มาเรียมโปรเจกต์มาเรียมแอคชั่นเนี่ยการที่ช่วยในการที่จะเรียกว่าอะไรเรียกจิตสำนึกกลับคืนมาให้พวกเราครับไม่ใช่ไม่ฟ้าวูบว่าไม่เอาไม่ได้มันต้องทำมันจริงจังนะครับอันนี้คือผมคิดว่าสื่อส่วนที่จะบอกพี่น้องประชาชนครับแล้วเราจะวางรถแบบว่ายังไงฮะทีนี้รถแบบนะมันมี 2-3 เรื่องนะฮะที่ผมเรื่องที่สำคัญที่สุดอันที่ 1เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องการที่เราจะทำไงที่จะดูแลเรื่องของสัตว์ทะเลหายากก่อนอันนี้คือผมสงสัยว่าสัตว์ขึ้นมาเกยตื้นมีสถานีดูแลพอไหมอันนี้เอาอันดับแรกกันเอาง่ายๆซึ่งวันนี้เรามีศูนย์ช่วยสัตว์ทะเลหายากที่ว่าอันดับคือที่ภูเก็ตนะครับเอเชียเฉียงใต้นะก็1 แห่งก็ยังไม่พอนะครับเพราะผมดูจากฝั่งอันดามันนะไม่พอมันต้องมีฝั่งอ่าวไทยสักจุดหนึ่งซึ่งอาจจะตั้งที่ระยองนี่อาจจะเป็นแผนที่เราต้องวางไว้แล้วก็มีรถโมบายที่พอสมควรนี่คือการดูแลเขาก่อนเบื้องต้นอนุบาลก่อน2การเพิ่มจำนวนสัตว์ทะเลไม่ว่าจะเป็นพายุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะอย่างนี้ก็แต่ว่ามันต้องดูที่แหล่งอาหารอย่างพายุนี่หญ้าทะเลเราก็ต้องเพิ่มนะเรื่องของสัตว์อื่นๆก็จะมีเรื่องของซึ่งเราก็ทำสำเร็จนะฮะเรื่องของการที่ทำให้พื้นที่ของทะเลเราเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับจะมีคุณเชื้อเห็นข่าวปลาฉลามอะไรต่างๆเข้ามาโผล่เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเราเพิ่มอันนี้ฮะเรื่องที่ 3คือทำยังไงที่ให้คนเนี่ยไม่เข้าไปยุ่งกับเขาเรื่องมือประมงอะไรต่างๆอันนี้ต้องลดไปเลยสุดท้ายสุดที่สำคัญคือเรื่องจิตสำนึกทำไงให้คนเข้าใจว่ามันเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็ในโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะยกเรื่องแผนประโยชน์แห่งชาติเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เริ่มตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านบอกเลยว่าเราจะต้องให้คนอยู่ได้แล้วก็สัตว์ทะเลอยู่ได้ซึ่งหมายความว่าเราจะโฟกัสเฉพาะดูแต่สัตว์ทะเลแต่คนห้ามอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ได้มันไม่ได้ไงให้คนทำอะไรทุกอย่างแบบอิสระแต่ว่าไปกระทบสัตว์มันก็ไม่ได้จะทำไงที่มันอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่สำคัญก็นี่ฮะเอาเรื่องขยะทะเลเลยไหมอันนี้ตรงตัวเลยไหมเรื่องขยะทะเลแน่นอนแน่นอนเรื่องขยะทะเลเนี่ยมันก็มีรถแบบอะไรต่างๆใช่ไหมฮะวันนี้กรมเนี่ยเราก็จะท
ทำบูมดักขยะที่ผมเคยเรียนคุณที่พัฒน์ต้นอะตอนนี้เราเริ่มทำแล้วเกือบก็พอสมควรนะเชื่อไหมว่าขยะมันเยอะจริงๆที่มันไหลลงทะเลใช่ไหมฮะแต่ว่ามันปลายทางนะใช่ไหมฮะใช่มันต้องเริ่มจากต้นทางไม่ใช่ต้นทางมันอยู่ที่คนไงคนทิ้งถูกที่ไม่ทิ้งอะไรไหมมันก็ต้องกลับมาดูไล่มาดูต้นทางแล้วล่ะการจัดการวินัยในการดูแลของการทิ้งขยะใช่ไหมฮะการจัดการของภาคส่วนที่เกี่ยวข้ององค์อปทอะไรต่างๆนะไอ้สถานที่ฝังกลบบางที่เป็นจุดอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมมิดชิดไหมไม่ใช่มาวางกองไปปุ๊บฝนมาก็ลงไปเนี่ยลงไปน้ำก็ไปเรื่อยอันนี้ก็ต้องดูเพราะนั้นมันจะไล่กลับมาในการเพราะนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่ากระแสของน้องมาเรียนเนี่ยเป็นกระแสที่ผมคิดว่าทุกเพศทุกวัยทุกสื่อทุกองค์การเนี่ยนะครับให้ความสำคัญเพราะเราต้องใช้โอกาสอันนี้เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยว่าเราต้องช่วยกันทุกคนครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งไอ้ที่ผมทำคนไม่ไหวท่านต้องช่วยผมด้วยนั่นดิอย่างตอนนี้ผมเห็นครับเห็นเอกชนอย่างน่าจะเอ่ยนามได้ไม่เป็นไรเขาทำดี Max Value เขาบอกเลยว่าทุกวันที่4เนี่ยงดไม่มีขยะไม่มีถุงพลาสติกแม้แต่ใบเดียวนะทุกแห่งนะผมเรียนเลยคุณต้องเข็นรถไปอ่ะใช่ไหมคุณถ้าทุกห้างร้านเลยนะครับพยายามจะลดโดยเต็มที่เราจะมีตัวเลขครับปีหนึ่งเราใช้ปี 50,000 ใบมันจะลดเราจะช่วยกันยังไง 50,000 ใบมันไปที่ไหนใช้เสร็จไปที่ไหนครับแต่เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาที่เราอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ผมดีใจนะทุกห้างร้านทุกภาคเอกชนต่างๆเนี่ยเรามาร่วมในการที่ลดตรงนี้แหละแต่ยังไงก็แล้วแต่นะมันก็ยังอาจจะไม่พอนะฮะเพราะนั้นมันต้องเอากันอย่างจริงจังต้องใช้ระบบอะไรต่างๆในการที่ช่วยกันในการที่ดูแลตรงนี้ทุกมิตินะครับผมเรียนนี้มันสะท้อนใจอ่ะนะฮะน้องมาเรียนอยู่กับเราจะมีถุงมีเศษถุงมันมาจากไหนโอ้โหมันมาจากไหนนะผมก็พยายามที่จะดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับต้องยอมรับว่าวันนี้มันก็อาจจะเป็นขยะที่มันอยู่ในทะเลมานานใช่ไหมเพราะดูจากการย่อยก็ 4-5 ปีแล้วล่ะดูย่อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ของใหม่เราไม่ให้ลงไปของเก่าเราก็ต้องเคลียร์ด้วยใช่ไหมฮะว่าช่วยกันเนี่ย2 มิติตรงเนี้ยครับครับเอาละครับชัดเจนวันนี้นะครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากช่วยกันนะครับได้ครับยินดีรักมาเรียมลดเลิกใช้พลาสติกครับขออย่างนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับคุณจตุพร บุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคุณจตุพันธ์ผมกำลังหลับตานึกถึงภาพฝรั่งคนหนึ่งที่แบกถุงดำอ่ะที่เขาไปเก็บขยะใช่ไหมใช่เก็บขยะริมทะเลเห็นแล้วอาย อาจจะมีหลายท่านที่ทำแบบนี้นะแต่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวอยู่รู้สึกว่าจะมีโครงการอยู่บางโครงการนะเขาจะรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยช่วยกันเก็บขยะในวันใดวันหนึ่งของแต่ละหาดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นของกรมทรัพย์หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดใช่ก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าเขาพร้อมในการที่จะช่วยกันเก็บขยะในแต่ละหาดให้มันดูสะอาดนะพอมาพักผ่อนแล้วก็ไม่เห็นขยะมันก็โอเคใช่ไหมฮะแล้วก็บางอุทยานแห่งชาติบางที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เอาถุงพลาสติกลงไปเลยนะต้องใส่ปิ่นโตเท่านั้นแล้วกลับมาคืนด้วยสำคัญกลับมาคืนด้วยถ้าใครมีแล้วก็เอาไปเองได้ใช่แล้วก็บางที่ห้างสรรพสินค้าอย่างที่คุยกับคุณจตุพรเนี่ยเมื่อสักครู่ขออภัยนะผมไม่มีรายละเอียดของห้างอื่นเขาอย่างเซเว่นเนี่ยตอนนี้ก็ยอดทะลุหลายล้านแล้วนะหลายล้านแล้วถ้าจำไม่ผิดแล้วเขาจะมีคำขอบคุณแล้วเมื่อก่อนเขาจะไม่ขอบคุณใช่ไหมที่เราไม่ใช้พลาสติกแต่ทุกวันนี้เขาจะบอกว่าขอบคุณนะครับที่ไม่ใช้ถุงพลาสติกใช่ค่ะแต่ต้องพูดให้มันยาวนิดนึงหมายถึงว่าเขาจะต้องพูดให้ยาวกว่านี้ใช่เขาบอกว่าขอบคุณนะคะที่ไม่ใช้ถุงมันหลายความหมายครับว่าถุงเนี่ยถุงพลาสติกมันจะได้ครบถ้วนกระบวนความเนี่ยใครฟังโทรศัพท์อยู่ทางบ้านแล้วยุ่งเลยนะฮะนี่นะครับเอาละก็ดูแลการเรื่องของขยะทิ้งจากต้นทางนะครับท่านผู้ฟังวันไหนคนต่างจังหวัดก็เริ่มปรับตัวนะคุณจตุพันธ์มีตอนนี้ปรับตัวกันทุกคนใช่ไหมเขาบอกว่าวันที่ไปโลตัสแล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยโลตัสเขาไม่แจกถุงเขาให้ถุงพลาสติกใส่ของกับนั่นเองเขาก็บ่นว่าอ้าวเราจะเอาไงก็จะไปยากอะไรก็เข็นไปจอดที่รถแล้วคุณก็เอากลับไปบอกคราวหน้าจะได้เอาถุงพลาสติกถุงผ้ามาด้วยดีฮะเป็นเรื่องดีนะครับที่ช่วยกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวคุณจตุพันธ์ครับค่ะในช่วงหน้านะคะพบกันในช่วงเล่าเลียงค่ะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องมติผู้นำอาชีวะอาเซียน7ประเทศค่ะเน้นเรื่องของการแบ่งปันความรู้บุคคลและทรัพยากรพูดคุยเรื่องนี้กับคุณเจิดฤดีชินเวโรธค่ะที่ปรึกษาด้านธุรกิจและบริการการอาชีวศึกษาในช่วงเล่าเลียงค่ะครับตัวคำถามครับทิ้งท้ายกันค่ะวันนี้นะคะทางรายการถามว่า
เมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินนั้นได้คัดเลือก GSB Brand Ambassador 2019 และ Smart MC รวมทั้งหมดกี่คนค่ะส่งคำตอบมานะครับ SMS ก็ 4221075 ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ